วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูลาบหมูนะคะเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบของเราได้แก่หมูสับต้นหอมผักชีไทยผักชีฝรั่งสะระแหน่หอมแดงมะนาวน้ำปลาผงชูรสพริกป่นและข้าวคั่วค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ล้างทำความสะอาดผักให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยเลยค่ะอันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาลวนหมูให้สุกนะคะเปิดแก๊สตั้งหม้อนะคะเราใช้หมูติดมันนะคะใส่น้ำไปนิดนึงค่ะหมูมันจะติดหม้อเราขยี้หมูให้แตกไม่จับกันเป็นก้อนนะคะตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะคะเราปิดแก๊สเลยรอให้มันเย็นสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงตอนนี้เราก็เริ่มปรุงเลยนะคะใส่น้ำปลาอันดับแรกเลยตามด้วยชูรสนะคะพริกป่นค่ะพริกป่นนี่รสเพิ่มตามชอบนะคะข้าวคั่วค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะตามด้วยมะนาวนะคะแล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบสุดท้ายตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะหอมจังถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยเนาะแซ่บเลยเราก็สะระแหน่สักหน่อยหอมหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาบหมูค่ะก็ฝากด้วยนะคะเมนูลาบหมูค่ะทำที่บ้านทานกินกับครอบครัวอร่อยแน่นอนค่ะถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ